น่าจะได้อยู่มั้ยเขาเรียกว่าศิลปินอิสระครับบังเอิญว่าเดินทางมาเจอคนบ้าครับ มาเจอคุณเอกคุณเอกชาดาที่นี่ถือว่าโชคดีครับโอ้ขอบคุณครับพอดีว่าผมก็มาเจอคนที่เข้าใจกันมีอารมณ์ความรู้สึกจินตนาการคล้ายๆกันก็เลยคิดอยากจะทำศิลปะสักชิ้นหนึ่งมอบไปให้กับบ้านมุงแคมป์น้องโบครับผมโบธวัชชัยครับผมโบธวัชชัยพุทธชาวนาครับผมบ้านมุงแคมป์ครับ
ร้อนอยู่